วัสดีครับสวัสดีตอนเช้าครับวันนี้บรรยากาศที่หน้าบ้านนะครับมีลมพัดมานะครับไม่แรงเท่าไหร่แต่ก็ทำให้อากาศรู้สึกสดชื่นนะครับถึงแม้ว่าจะมีแดดนะครับแต่ก็มีอากาศที่เย็นสบายครับสวมเสื้อกันหนาวได้นะครับขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามแล้วก็การรับชมคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณสำหรับทุกคนที่ติดตามครับสวัสดีครับ